ควันธูปคลักคลุ้งและกลิ่นสาบสางของเครื่องรางของขลังค่อยๆเลือนหายไปจากถ้ำร้างกลางป่าลึกบัดนี้พิธีรวบรวมจอมขมังเวทสายดำเสร็จสิ้นลงแล้วหมอเป่งยืนลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาคู่ขุ่นมัวท้อประกายเหี้ยมเกรียมเมื่อมองไปเบื้องหน้าเขาเห็นกองทัพอสุราในคราบมนุษย์นับ10ชีวิตทั้งหมอผีสัปเหร่อเถื่อนและผู้ฝึกเดรัจฉานวิชาจากทั่วทุกสารทิศต่างนั่งสงบนิ่งรอรับคำสั่งรังสีอำมหิตแผ่ซ่านจนอุณหภูมิในถ้ำลดหวบการเดินทางเข้าสู่หัวใจของประเทศไทยเริ่มต้นขึ้นทันทีภายใต้การอำนวยความสะดวกระดับอภิมหาเศรษฐีของแสนเสือคำโรนทายาทตระกูลมาเฟียผู้มั่งคั่งรถตู้คอนเทนเนอร์ปรับอากาศชนิดพิเศษถูกนำมาใช้ขนย้ายเหล่าจอมขมังเวทเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่และหลีกเลี่ยงแสงแดดยามกลางวันที่จะทำให้วิชาบางอย่างเสื่อมคลายทุกย่างก้าวถูกวางแผนมายังดิบดีด้วยอำนาจเงินและอิทธิพลมืดเมื่อขบวนรถลึกลับแล่นเข้าสู่กรุงเทพมหานครท่ามกลางแสงสีและความวุ่นวายของเมืองหลวงพวกเขามุ่งหน้าตรงไปยังแลนด์มาร์คสำคัญเพนท์เฮาส์หรูหราขนาดมหึมาบนยอดตึกสูงเสียดฟ้าของตระกูลเสือคำโรนถูกเปลี่ยนให้เป็นที่พำนักชั่วคราวของกองทัพเดรัจฉานวิชาบรรยากาศภายในเพนท์เฮาส์ช่างขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงผืนหินอ่อนนำเข้าและเฟอร์นิเจอร์ราคาแพงระยิบระยับบัดนี้ถูกจับจองด้วยร่างที่เต็มไปด้วยรอยสักอักขระเลขยันต์บ้างก็นั่งบริกรรมคาถาบ้างก็กางตำราหนังมนุษย์กลิ่นอายสาบสางอาถรรพ์เริ่มกัดกินความหรูหราของสถานที่คนของแสนเสือคำโรนต่างหวาดผวาแต่ก็ต้องคอยดูแลรับใช้ปรนเปอเหล่าจอมขมังเวทด้วยอาหารเลิศรสตามคำสั่งนายทว่าท่ามกลางความสุขสบายบรรยากาศกลับคุกรุ่นไปด้วยความกระหายเลือดจอมขมังเวทหลายคนเริ่มรู้สึกคันไม้คันมือร่างกายที่อัดแน่นไปด้วยอาคมมืดกระเหียนกระหือรืออยากจะทดสอบประลองฝีมือกับศัตรูว่าจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนสมคำร่ำลือของหมอเป่งหรือไม่คนที่แสดงออกชัดเจนที่สุดคือบุญทิ้งจอมขมังเวทสายดำรุ่นเยาว์ผู้เก่งกล้าและมุทะลุเขาคือชื่อเรื่องวิชาคงกระพันชาตรีเนื้อหนังมังสาลงอักขระยันเสือโผนจนแกร่งดังเหล็กกล้ายิงไม่ออกฟันไม่เข้าบุญทิ้งเดินเข้าไปหาหมอเป่งที่นั่งสงบนิ่งอยู่มุมห้องดวงตาของเขาลุกโชนด้วยความท้าทายพี่เป่งฉันอยู่เฉยๆแบบนี้มันน่าเบื่อว่ะฉันขออาสาไปทักทายพวกวานิชโยธินก่อนสักหน่อยอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้พญาโหงนั้นมันจะแน่สักแค่ไหนหรือเป็นแค่ผีแก่ไร้น้ำยาทันทีที่บุญทิ้งเอ่ยปากจอมขมังเวทอีก2 คนที่มีใบหน้าเหี้ยมเกรียมไม่แพ้กันก็ลุกขึ้นยืนลนลานขอตามไปด้วยทันทีหมอเป่งค่อยๆลืมตาขึ้นมองหมอผีรุ่นน้องด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำเตือนเขารู้สึกถึงพุทธคุณอันกล้าแข็งที่แผ่ซ่านมาจากคฤหาสน์วานิชโยธินแม้จะอยู่ไกลถึงเพียงนี้มึงอย่าประมาทเด็ดขาดไอ้บุญทิ้งหมอเปงกล่าวตักเตือนด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำทว่าส่งพลังพวกมันไม่ธรรมดาไอ้พญาโหงนั่นมีแค้นฝังลึกและไอ้นบมันก็มีของดีระดับตำนานอยู่กับตัวถ้ามึงพลาดแม้แต่วิชาคงกระพันของมึงก็ช่วยอะไรไม่ได้ บุญทิ้งระเบิดเสียงหัวเราะอย่างอวดดีไม่ได้นำพาต่อคำเตือนของหมอผีรุ่นพี่มันจะสักแค่ไหนกันเฉียวพี่เป้งอย่าห่วงเลยเผลอๆคืนนี้ฉันอาจจะได้กะโหลกของพวกมันมาทำถ้วยใส่เหล้าส่งให้พี่เลยก็ได้สิ้นคำบุญทิ้งสะบัดหน้าไม่ฟังคำทัดทานใดต่อร่างของเขาและจอมขมังเวทอีก2 คนค่อยๆพล่าเลือนและหายวับไปกับตาทิ้งไว้เพียงกลิ่นอายอาถรรพ์อันเข้มข้นและความกังวลลึกๆในใจของหมอเป่งสงครามไสยเวทในเมืองหลวงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
บรรยากาศยามค่ำคืนณบ้านวานิชโยธินดูเงียบสงบทว่าภายใต้ความสงบนั้นกลับแฝงไปด้วยความตึงเครียดที่ลึกเร้นภายในห้องพระที่อบอวลไปด้วยกลิ่นธูปเทียนร่างเงาของพญาหงส์ยังคงสถิตอยู่เบื้องหน้าแท่นบูชาบัดนี้มันมีชื่อใหม่ว่าหงส์ซึ่งเป็นชื่อที่นพตั้งให้ด้วยความเอ็นดูและดูเหมือนอดีตวิญญาณร้ายจะพึงพอใจกับนามนี้ไม่น้อยเพราะมันสัมผัสได้ถึงความเมตตาและร่มเย็นที่ซ่อนอยู่ภายใต้อักขระเหล่านั้นทันใดนั้นดวงตาที่เคยหลับพริ้มของหงส์กลับลืมโพลงขึ้นสาดประกายสีแดงฉานวูบหนึ่งมันสัมผัสได้ถึงกระแสมนต์ดำอันเน่าเฟะและอันตรายมหาศาลที่กำลังมุ่งหน้าตรงมายังบ้านหลังนี้กระแสพลังนั้นเต็มไปด้วยจิตสังหารและความอาฆาตมาตร้ายที่ปิดไม่มิดฉับพลันบรรยากาศรอบบ้านพลันเย็นเยือกวูบหมาวัดแถวนั้นต่างพากันหอนระงมด้วยความหวาดกลัวปรากฏร่างของบุคคลลึกลับ3 คนยืนตระหง่านอยู่หน้าประตูรั้วเหล็กดัดของบ้านวานิชโยธินพวกมันสวมชุดหมอผีสีดำสนิทใบหน้าเหี้ยมเกรียมและเต็มไปด้วยรอยสักอักขระเลขยันต์กลิ่นอาถรรพ์และซากศพแผ่ซ่านออกมาจากตัวพวกมันจนทำให้อากาศรอบด้านบิดเบี้ยวผู้นำกลุ่มคือบุญถิงหมอผีสายดำผู้ปากกล้าและลุ่มหลงในวิชาคงกระพันชาตรีมันเสยะยิ้มเหี้ยมเกรียมมองเข้าไปในตัวบ้านยังท้าทายโดยมีหมอผีชั่วอีก2 คนยืนคุมเชิงอยู่ด้านหลังหงส์หรือพญาหงส์ไม่พูดพร่ำคำเพลงหรือรอให้ศัตรูตั้งตัวร่างเงาสีดำทมิฬพุ่งกระโจนออกจากตัวบ้านราวกับสายฟ้าแลบทะลุผ่านผนังและรั้วบ้านออกไปหาบุคคลลึกลับทั้ง3ด้วยความเร็วที่ตาเปล่ามองไม่ทันเสียงฉีกขาดของเนื้อและกระดูกดังกึกก้องสนั่นลั่นไปทั้งบริเวณแรงปะทะมหาศาลทำให้ฝุ่นละอองฟุ้งกระจายเสียงอันน่าสยดสยองนั้นปลุกท่านอนันต์และนพให้ตื่นจากภวังค์ทั้ง2รีบวิ่งออกมาจ้องมองที่นอกหน้าต่างด้วยความตื่นตระหนกเมื่อฝุ่นละอองจางลงภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าทำให้นพถึงกับตาค้างศีรษะของบุญทิ้งหมอผีสายดำปากกล้าหลุดออกจากลำตัวไปกองอยู่บนพื้นดินดวงตายังคงเบิกกว้างด้วยความตกตะลึงและไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเลือดสีแดงฉานสาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณร่างที่ไร้หัวค่อยๆสุดเข่าแล้วล้มตึงลงกับพื้นหมอผีชั่วอีก2 คนที่ตามมาถึงกับตาเหลือกโพลงด้วยความกลัวสุดขีดใบหน้าที่เคยเหี้ยมเกรียมบัดนี้ซีดเผิดราวกับคนตายพวกมันสั่นเทาไปทั้งตัวเมื่อลูกพี่ที่มีวิชาคงกระพันชาตรีขั้นสูงถูกจัดการได้เพียงชั่วกระพริบตาโดยที่พวกมันยังไม่ทันเห็นแม้แต่เงาของข้าศึกหงส์ในร่างเงาทมิฬยืนตระหง่านอยู่เหนือศพของบุญทิ้งดวงตาสีแดงฉานจ้องมองหมอผีที่เหลือด้วยสายตาที่เย็นเยือกถึงสวงสวรรค์มันเอ่ยวาจาออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบพร้าทว่าทรงพลังกึกก้องสั่นประสาทของผู้ฟังจนถึงขีดสุดเสียงของหงส์ดังขึ้นขู่ขวัญจนหมอผีทั้ง2แทบจะล้มพับกูจะไว้ชีวิตพวกมึงแต่พวกมึงจงนำหัวของลูกพี่มึงกลับไปให้ไอ้หมอเปงดูต่างหน้าบอกมันว่าอย่าได้คิดมาเล่นงานนายของกูอีกเป็นอันขาดหามิเช่นนั้นศพของมันจะสยดสยองยิ่งกว่าลูกพี่ของพวกมึง100 เท่าหมอผีชั่วทั้ง2ตะลีตะลานลนลานเก็บศีรษะของบุญทิ้งที่กลิ้งอยู่บนพื้นขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทาพวกมันไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับมามองรีบพาร่างที่สั่นเทากลับไปหาหมอเปงด้วยสติที่ไม่อยู่กับตัวทิ้งไว้เพียงกลิ่นคาวเลือดและซากศพอันน่าสยดสยอง
เมื่อกลับไปถึงเพนท์เฮาส์หรูหมอเป็งเห็นสภาพอันอัปยศของลูกน้องที่เหลือแต่หัวมันถึงกับกัดฟันกรอดด้วยความเจ็บใจและโกรธแค้นจนหน้าเขียวดวงตาคู่ขุ่นมัวทอประกายเหี้ยมเกรียมมหาศาลการตายอย่างรวดเร็วและน่าสยดสยองของหมอผีบุญทิ้งผู้ที่มีวิชาคงกระพันแกร่งกล้าเล่นเอาจอมขมังเวทสายดำหลายคนที่หมอเป็งรวบรวมมาถึงกับอกสั่นขวัญแขวนและสั่นกลัวในพลังอำนาจอันมหาศาลของพญาหงส์อดีตทาสรับใช้ที่พวกมันเคยคิดว่าควบคุมได้สงครามไสยเวทครั้งนี้กำลังจะทวีความรุนแรงและโหดเหี้ยมยิ่งกว่าเดิมณเพนท์เฮาส์หรูที่บัดนี้ตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและไออาถรรพ์ศีรษะที่ไร้ร่างของบุญทิ้งหมอผีจอมขมังเวทผู้เก่งกล้าด้านคงกระพันชาตรีถูกโยนทิ้งไว้กลางวนล้อมของเหล่าหมอผีสายดำภาพอันน่าสยดสยองนั้นสั่นคลอนความมั่นใจของบรรดาผู้ฝึกเดรัจฉานวิชาจนหมดสิ้นหลายคนเริ่มมีสีหน้าหวาดผวาตระหนักได้ว่าศัตรูที่พวกตนกำลังเผชิญหน้านั้นมีฝีมือและพลังอำนาจที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนหมอเป็งจอมขมังเวทเท่ากวาดสายตาอันขุ่นมัวแต่วาวโรดไปด้วยความโกรธแค้นมองดูลูกน้องที่กำลังเสียขวัญมันกระแทกไม้เท้าลงพื้นเสียงดังสนั่นเพื่อเรียกสติทุกคนพวกมึงอย่าได้หวั่นผวาไปหมอเปงตวาดลั่นเสียงแห่พรากก้องกังวานแค่ไอ้บุญทิ้งมันประมาทอวดดีจนเอาชีวิตไปทิ้งกูยังมีของดีอีกมากและพวกมึงทุกคนก็มีวิชาอาคมติดตัวจะไปกลัวไอ้ผีทรยศนั่นทำไมหากเราร่วมมือกันชัยชนะและสมบัติของพวกวานิชโยธินย่อมตกอยู่ในมือพวกเราแน่นอนสิ้นเสียงของหมอเป็งร่างของหมอผีวัยกลางคนผู้หนึ่งก็ก้าวเท้าออกมาจากกลุ่มมันคือหมอกะจอมขมังเวทผู้มีใบหน้าเรียบเฉยเยือกเย็นและขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าเล่ห์เพทุบายพี่เป็งฉันขออาสาเป็นทัพหน้าเข้าไปจัดการพวกมันเองหมอกะเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่แฝงความเหี้ยมเกรียมมั่นใจในตัวฉันได้ฉันไม่ทำงานพลาดและไม่ประมาทเหมือนไอ้บุญทิ้งแน่หมอเป่งสะแยะยิ้มกริมที่มุมปากชายชรารู้จักนิสัยหมอผีรุ่นน้องคนนี้ดีหมอกะไม่ใช่คนมุทะลุแต่เป็นพวกกัดไม่ปล่อยและละเอียดรอบคอบกูขอให้มึงโชคดีไอ้กะหมอเป็งล้วงมือเข้าไปในย่ามก่อนจะหยิบของขลังชิ้นสำคัญที่เพิ่งได้มาส่งให้หมอผีรุ่นน้องรับนี่ไปหนังหน้าผากสมิงมันจะช่วยมึงได้หากตกอยู่ในสถานการณ์คับขันท่องคาถาบทนี้ให้ขึ้นใจหมอเป็งกระซิบถ่ายทอดคาถาปลุกกำกับหนังสือให้หมอกะเมื่อรับของขลังและจดจำมนตราได้จนขึ้นใจหมอกะก็ไม่รอช้ามันเรียกสัปเหร่อเถื่อนและลูกน้องหมอผีฝีมือดีอีก3 คนออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์วานิชโยธินทันทีท่ามกลางความมืดมิดยามวิกาลกลุ่มของหมอกะเดินทางมาถึงหน้าประตูรั้วเหล็กดัดของบ้านวานิชโยธินบรรยากาศรอบด้านเงียบสงัดจนผิดปกติพวกมันไม่รอช้ารีบจัดแจงตั้งเครื่องเส้นไหว้และเริ่มบริกรรมคาถาสายดำเพื่อทำลายม่านอาคมของบ้านทันทีแต่ยังไม่ทันที่มนต์ดำจะร่ายประโยคจบควันสีดำทะมึนก็พวยพุ่งขึ้นจากพื้นดินก่อตัวเป็นร่างเงาขนาดมหึมาของหงส์หรือพญาหงส์ยืนตระหง่านจ้องมองพวกมันออกมาจากด้านในของรั้วบ้านดวงตาสีแดงฉานวาวโรดทะลุความมืดพวกมึงยังไม่เข็ดกันอีกหรือไงไอ้พวกเดรัจฉานวิชาชั้นต่ำเสียงของหงส์ดังก้องกังวานราวกับเสียงฟ้าคำรามบีบคั้นหัวใจผู้ฟังพวกมึงอยากตายโหงกันมากใช่หรือไม่ได้งั้นกูจะสนองความต้องการของพวกมึงเองทว่าหมอกะหาได้สะทกสถานต่อคำขู่นั้นไม่มันสะแยะยิ้มเย็นก่อนจะเริ่มบริกรรมคาถาอย่างรวดเร็วเพื่อเรียกพูดพรายและผีตายโหงนับ10 ตนที่เลี้ยงไว้ในหม้อดินออกมาจู่โจมร่างเงาของหงส์ทันทีไปฉีกเนื้อสับกระดูกมันหมอกะสั่งการ
แต่ระดับพลังมันต่างกันเกินไปหงเพียงแค่ตวัดกรงเล็บเงาและพ่นไอมรณะออกไปเหล่าพูดพรายนับ10ของหมอกะก็กรีดร้องโหยหวนร่างสลายกลายเป็นเท่าธุลีไปอย่างง่ายดายราวกับเศษใบไม้ร่วงเล่นเอาหมอกะถึงกับเหงื่อตกหน้าถอดสีหงไม่ปล่อยให้ศัตรูตั้งตัวมันก้าวเดินทะลุรั้วเหล็กออกมาหาหมอกะด้วยท่าทางหน้าเกรงขามรังสีสังหารที่แผ่ออกมาทำให้หมอผีลูกน้องถึง3 คนถึงกับสั่นผวาและก้าวถอยหลังโดยสัญชาตญาณในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายหมอกะนึกถึงของขลังที่หมอเป่งมอบให้มันรีบล้วงหนังหน้าผากสมิงออกมากรีดเลือดตนเองหยดลงไปพร้อมกับบริกรรมคาถาปลุกสมิงอาถรรพ์ด้วยเสียงอันดังลั่นสิ้นเสียงคาถาเกิดลมพายุหมุนรุนแรงพัดกลิ่นสาบสางคลุ้งไปทั่วเรือนร่างของหมอกะและลูกน้องทั้ง3 คนเกิดอาการสั่นสะท้านอย่างรุนแรงกระดูกลั่นเสียงดังกรอบแครบร่างกายของพวกมันเริ่มบิดเบี้ยวขยายใหญ่ขึ้นขนสีเหลืองพาดกลอนงอกแซมออกมาจากผิวหนังใบหน้ามนุษย์แปรเปลี่ยนเป็นสัตว์ร้ายเขี้ยวเล็บงอกยาวแหลมคมบัดนี้หมอผีทั้ง4 คนได้กลายเป็นอสุรกายครึ่งคนครึ่งเสือพรายสมิงหงอุทานออกมาด้วยความตกใจมันรู้ดีถึงพิษสงของมนต์ดำบทนี้ไม่มีการอย่างเชิงอีกต่อไปพรายสมิงทั้ง4 ตนกระโจนเข้าหาหงพร้อมกันด้วยความเร็วดุจสายฟ้าพละกำลังของพวกมันมหาศาลบวกกับอาคมมืดที่เคลือบอยู่ตามเขี้ยวเล็บทำให้การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดหงต้องใช้พลังเงาทั้งหมดปัดป้องและโจมตีสวนกลับแต่การถูกรุมจากอสุรกายถึง4 ตนทำให้พญาหงส์เริ่มเปลี่ยงพล้ำร่างเงาของมันเริ่มมีรอยฉีกขาดจากถูกกรงเล็บสมิงตะปบในจังหวะที่หงส์กำลังจะเสียท่าและพรายสมิงตนหนึ่งกำลังจะพุ่งเข้ามากัดกระชากคอของมันคลื่นพลังแสงสีทองอร่ามสว่างจ้าพุ่งทะลวงมาจากทางด้านหลังของหงส์อัดกระแทกเข้าไปใส่ร่างของพรายสมิงทั้ง4 อย่างจังแรงปะทะจากพลังพุทธคุณอันบริสุทธิ์นั้นรุนแรงมหาศาลซัดเอาร่างอสุรกายครึ่งคนครึ่งเสือกระเด็นลอยละลิ้วไปคนละทิศคนละทางพวกมันร่วงกระแทกพื้นอย่างแรงพร้อมกับนอนกระอักเลือดสีดำคล้ำกองใหญ่ออกมาผู้ที่ก้าวออกมาจากเงามืดของบ้านพร้อมกับศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากการผสานกันของงากำจัดมีดด้ามขนายช้างในมือที่เปล่งแสงเรืองรอนคือนบนั่นเองชายหนุ่มออกมาช่วยพญาหงส์ได้ทันท่วงทีเจ้านบหงส์อุทานหันกลับมามองผู้เป็นนายด้วยความซาบซึ้งเป็นอะไรมากไหมพี่หงส์นบรีบวิ่งเข้ามาประคองร่างของพญาหงส์แววตาของชายหนุ่มเต็มไปด้วยความห่วงใยบัดนี้ทั้ง2ไม่ได้เป็นเพียงเจ้านายและพรายผู้พิทักษ์แต่พวกเขากลับมีความผูกพันที่เคารพกันดั่งพี่ชายและน้องชายข้าไม่เป็นไรแค่นี้ยังทนได้หงส์ตอบพร้อมกับยืนหยัดขึ้นเคียงข้างนบทั้ง2หันขวับกลับมาหมายจะจัดการเผด็จศึกพรายสมิงให้สิ้นซากทว่าหมอกะในร่างสมิงที่แม้จะบาดเจ็บสาหัสและกระอักเลือดคล้ำกลับไหวตัวทันมันรู้ดีว่าไม่อาจต้านทานพลังของศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์นั้นได้หมอกะส่งเสียงคำรามในลำคอเป็นสัญญาณเตือนลูกน้องก่อนที่ร่างอสุรกายทั้ง4 คนจะใช้พละกำลังเฮือกสุดท้ายกระโจนหายลับลงไปในความมืดมิดของยามราตรีเพ่นหนีกลับไปอย่างรวดเร็วนบและหงส์ยืนมองศัตรูที่หนีไปได้การปะทะครั้งนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นกองทัพสายดำของหมอเป่งเริ่มเคลื่อนไหวแล้วและศึกใหญ่ที่แท้จริงกำลังจะตามมาในไม่ช้า